คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast ถ้าหากพูดถึงการทำ SEO แล้วครับคีย์เวิร์ดมันก็ถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างมากที่จะช่วยให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยถูกค้นเจอบน Search Engine ได้ง่ายขึ้นเนาะแต่ว่าคำถามสำคัญที่คนทำงานมักจะถามกันเนี่ยก็คือเราจะเลือกคีย์เวิร์ด SEO ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพเนาะวันนี้เนี่ยผมก็เลยขอมาเล่าเรื่องของคีย์เวิร์ดรวมถึงเทคนิคในการวิเคราะห์ในการเลือกแล้วก็ข้อควรระวังในการเลือกคีย์เวิร์ดเพื่อให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยมีโอกาสติดอันดับแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้จริงครับก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ว่าคีย์เวิร์ดคืออะไรก่อนหน้านี้ผมเคยทำเรื่องราวเกี่ยวกับคีย์เวิร์ดไว้แล้วแหละแต่ว่าขอสรุปสั้นๆเผื่อว่าใครที่ยังไม่ได้ฟัง EP ก่อนหน้านี้ก็ฟังกันใน EP นี้ก็ได้คีย์เวิร์ดเนี่ยมันคือคำหรือว่ากลุ่มคำที่ผู้ใช้งานเนี่ยเขาพิมพ์ลงไปในช่องค้นหาของ Google หรือว่าของ Search Engine ต่างๆเวลาที่เขาจะค้นหาข้อมูลอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทั่วไปข้อมูลสินค้าหรือว่าบริการตัวอย่างเช่นนะเวลาที่เราพิมพ์ว่าคาเฟ่ใกล้ฉันวิธีทำเค้กหรือว่าซื้อมือถือออนไลน์อะไรเงี้ยครับคีย์เวิร์ดเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับกุญแจที่เชื่อมระหว่างจุดประสงค์ของคนที่เขาค้นหาหรือว่าเราจะเรียกกันว่า search intent เนาะกับคอนเทนต์ของเราที่สร้างขึ้นมาเพื่อเสิร์ฟให้กับคนอ่านคนดูนั่นเองบทบาทของคีย์เวิร์ดในการทำ SEO เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวที่จะช่วยบอกคนที่เขาอ่านคนที่เขาดูด้วยว่าเรากำลังโฟกัสเรื่องอะไรกำลังอยากจะบอกเขาเรื่องอะไรแล้วก็สำคัญต่อ Google ด้วยเพราะว่ามันจะเป็นการบอก Google ว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่แล้วพอที่คนเขาค้นหาเกี่ยวกับคำนั้นหรือว่าคีย์เวิร์ดนั้นๆเนี่ย Google มันก็จะมีโอกาสที่จะแสดงเว็บไซต์หรือว่าหน้าคอนเทนต์ของเราเนี่ยในผลการค้นหามากขึ้นนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าการเลือกใช้คีย์เวิร์ดที่มันเหมาะสมอ่ะมันช่วยเพิ่มการมองเห็นช่วยดึงดูดคนที่เขาสนใจสิ่งนั้นจริงๆแล้วก็ดึงดูดผู้เยี่ยมชมที่มีคุณภาพเข้าสู่เว็บไซต์ของเราได้นั่นเองนะครับแล้วก็แถมอีกเรื่องนึงที่อยากจะปูไว้ก็คือเรื่องของประเภทคีย์เวิร์ดครับเวลาที่ทำงานเนี่ยมันมีคีย์เวิร์ดหลากหลายประเภทมากแต่ว่ามีอยู่2ประเภทหลักๆที่เราจะโฟกัสกันก็คือ1คีย์เวิร์ดที่เรียกว่า primary keyword เป็นคีย์เวิร์ดหลักหรือว่าคำสำคัญที่เป็นหัวใจของคอนเทนต์นั้นเลยและมันก็ควรจะมีเพียง1คำหรือ1คีย์เวิร์ดในแต่ละหน้านะและอีกอย่างหนึ่งก็คือคีย์เวิร์ดย่อยหรือเราจะเรียกว่า secondary keyword ซึ่งมันจะเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับ primary keyword แล้วก็ช่วยสนับสนุนคีย์เวิร์ดหลักแล้วก็ช่วยให้คอนเทนต์เนี่ยมีความครอบคลุมแล้วก็ตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้ครอบคลุมมากขึ้นหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับและทำไมการเลือกคีย์เวิร์ดสำหรับการทำ SEO มันถึงสำคัญเนาะอย่างแรกมันช่วยให้กำหนดทิศทางของคอนเทนต์ที่เราจะทำได้คีย์เวิร์ดที่เราเลือกมันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราควรจะเขียนเรื่องอะไรด้วยแนวทางแบบไหนแล้วก็เขียนเพื่อใครนั่นเองนะครับอย่างที่2คือมันมีโอกาสในการดึงดูดกลุ่มเป้าหมายที่ใช่ครับคีย์เวิร์ดที่สำคัญมันจะช่วยทำให้ผู้ชมเนี่ยที่เขาค้นหาคำเหล่านั้นเนี่ยเข้ามายังเว็บไซต์แล้วก็มีโอกาสกลายเป็นลูกค้าของธุรกิจเราได้นั่นเองนะอย่างที่3อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือมันมีผลต่อการจัดอันดับใน Google นะครับการที่เราเลือกคีย์เวิร์ดที่มันตรงกับ Search Intent ของคนที่เขาค้นหาเนี่ยมันจะช่วยให้ Google เนี่ยจัดอันดับคอนเทนต์ของเราได้ง่ายขึ้นเว็บไซต์ของเรามีโอกาสถูกมองเห็นได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับเราเห็นภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องความหมายแล้วก็ความสำคัญของการเลือกคีย์เวิร์ดไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีในการเลือกคีย์เวิร์ด SEO ให้เหมาะกับธุรกิจแล้วก็คอนเทนต์ของเราเนี่ยมีวิธีไหนบ้างวิธีที่1ก็คือการวิเคราะห์ด้วย Search Volume ครับ Search Volume เนี่ยมันเป็นวิธีที่เห็นภาพชัดแล้วก็เข้าใจได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นจำนวนครั้งที่มีการค้นหาคีย์เวิร์ดนั้นๆอาจจะเป็นในรายเดือนรายสัปดาห์รายไตรมาสก็แล้วแต่และการเลือกคีย์เวิร์ดโดยการอิงกับ Search Volume เนี่ยควรจะพิจารณาให้มันเหมาะสมด้วยเพราะว่าบางคีย์เวิร์ดเนี่ยมันมี Search Volume ที่สูงมากสูงเกินไปแปลว่ามันมีการแข่งขันที่สูงแล้วก็ยากต่อการติดอันดับแต่ในขณะเดียวกันคีย์เวิร์ดที่มันมี Search Volume ต่ำเกินไปมันก็ไม่คุ้มค่าในการทำ SEO หรือว่าในการลงทุนเพื่อทำคอนเทนต์นะครับหนึ่งในเทคนิคที่ผมใช้ไปบ่อยแล้วก็คนทำ SEO ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มักจะใช้กันนั่นก็คือการเลือกใช้ long tail keyword ซึ่งเป็นคำหรือว่าเป็นวลีที่ยาวขึ้นแล้วก็เฉพาะเจาะจงมากขึ้น
สมมุติว่าเราทำ SEO ให้แบรนด์รองเท้าวิ่งแบรนด์หนึ่งแล้วกันคีย์เวิร์ดรองเท้าวิ่งเนี่ยแน่นอนว่ามันมี Search Volume ที่สูงมากๆเพราะว่ามันมีการแข่งขันสูงเนาะกลยุทธ์ในการเลือกใช้ Long Tail Keyword เนี่ยก็คือลองเลือกใช้อะไรที่มันเฉพาะเจาะจงขึ้นอย่างเช่นรองเท้าวิ่งสำหรับผู้หญิงหรือว่ารองเท้าวิ่งคนเท้าแบนอะไรเงี้ยคีย์เวิร์ดที่เป็น Long Tail เหล่านี้มันมี Search Volume ที่ต่ำกว่าแต่ก็อาจจะไม่ต่ำเกินไปมันก็ทำให้มีโอกาสที่เราจะติดอันดับได้ง่ายกว่าแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งมันก็คือมันยังช่วยเพิ่มโอกาสที่คอนเทนต์ของเราหรือว่าเนื้อหาที่เราอยากจะสื่อสารเนี่ยมันจะส่งตรงไปถึงคนที่เขาสนใจจริงๆได้ง่ายขึ้นด้วยครับวิธีที่2ก็คือการพิจารณาความยากง่ายของคีย์เวิร์ดนะครับเมื่อกี้ข้อแรกผมพูดถึงเรื่องของความยากที่มันเกี่ยวข้องกับ Search Volume เนาะไอความยากง่ายตรงเนี้ยมันก็มีผลต่อการที่เราจะพิจารณาเลือกคีย์เวิร์ดด้วยเหมือนกันในเครื่องมือต่างๆที่ผมใช้เนี่ยอย่างเช่น Ahrefs SEMrush อะไรพวกเนี้ยมันจะมีสแตทเกี่ยวข้องกับความยากง่ายในการแข่งขันคีย์เวิร์ดเนี้ยระบุไว้อยู่แล้วเราก็สามารถใช้อ้างอิงในการเลือกคีย์เวิร์ดได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าคีย์เวิร์ดที่มันมีการแข่งขันสูงๆเนี่ยมันมักจะเป็นคำที่ธุรกิจหลายแห่งเขาต้องการติดอันดับหรือว่าต้องการเป็นเว็บไซต์ที่อยู่อันดับต้นๆแล้วเว็บไซต์เหล่านั้นเนี่ยมักจะมี Domain Authority ที่มันแบบสูงมากๆก็คือคอนเทนต์เขามีคุณภาพมากๆการแข่งขันกับคีย์เวิร์ดประเภทนี้ต้องใช้เวลาแล้วก็ทรัพยากรมากแต่ถ้าทำได้หมายความว่าเราจะเป็น Top of Mind ได้เลยก็อาจจะเป็นได้นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคีย์เวิร์ดที่มันมีการแข่งขันต่ำเนี่ยมันก็เป็นโอกาสดีสำหรับเว็บไซต์ใหม่หรือว่าธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องการจะสร้างตัวตนแล้วก็ต้องการติดอันดับได้เร็วในคีย์เวิร์ดนั้นๆแล้วก็ใช้ทรัพยากรใช้เวลาในการทำเนี่ยน้อยกว่าเหมือนกันในการพิจารณาเลือกความยากง่ายในการทำ SEO เกี่ยวกับคีย์เวิร์ดประมาณนี้เนี่ยต้องพิจารณาให้ดีว่ากลยุทธ์การทำ SEO ของเราเนี่ยคืออะไรต้องการเป็นที่1ในคีย์เวิร์ดที่มันแข่งขันยากหรือว่าต้องการสร้างตัวตนต้องการเฉพาะเจาะจงในกลุ่มไหนหรือเปล่าเราก็ต้องพิจารณาให้ดีเนาะว่ากลยุทธ์ของเราคืออะไรวิธีที่3ครับคือการเลือกคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจวิธีนี้เป็นวิธีที่สำคัญมากๆนะเพราะว่าในฐานะธุรกิจเนาะเราจำเป็นที่จะต้องเลือกคีย์เวิร์ดที่สอดคล้องกับสินค้าหรือกับบริการที่เรานำเสนออย่างเช่นถ้าเราขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรเลือกคีย์เวิร์ดที่มันเกี่ยวข้องกับอาหารเนาะบางทีมันก็จะมีการเลือกอะไรแบบนี้เกิดขึ้นให้เห็นได้บ้างเพราะว่าเขาหวังให้มันมีทราฟฟิกได้มากขึ้นแต่ว่าเรียกว่ามันจะดียังไงถ้าเกิดทราฟฟิกมากขึ้นแต่ว่า conversion ไม่เกิดขึ้นในเว็บไซต์ของเราเพราะว่าผู้เยี่ยมชมเขาไม่ได้สนใจในสินค้าหรือบริการของเราเขาแค่สนใจคอนเทนต์ที่เราเขียนขึ้นมาเพื่อเรียกทราฟฟิกนั่นเองและนอกจากเราจะต้องเลือกคีย์เวิร์ดที่มันเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของเราแล้วเนี่ยเราควรจะโฟกัสคีย์เวิร์ดที่มันช่วยแก้ปัญหาหรือแก้เพนพอยต์ของลูกค้าเหล่านั้นด้วยเช่นเราโฟกัสเรื่องของการขายเสื้อผ้าเนาะเราก็ควรจะเลือกคีย์เวิร์ดที่มันเกี่ยวข้องกับเช่นวิธีวัดไซส์เสื้อผ้าด้วยตัวเองหรือว่าวิธีเลือกสีเสื้อตามสกินโทนอะไรเงี้ยครับการโฟกัสคีย์เวิร์ดเหล่านี้แล้วเอามาทำคอนเทนต์มันช่วยสร้างเนื้อหาที่น่าเชื่อถือช่วยสร้างการสื่อสารที่มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นแล้วก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมองเห็นว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรียกง่ายๆว่ามันช่วยสนับสนุนธุรกิจหลักหรือว่าบริการหลักของเรานั่นเองครับวิธีที่4ก็คืออย่าลืมที่จะวิเคราะห์คู่แข่งครับการค้นหาช่องว่างในการแข่งขันเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากๆเลยนะและวิธีนั้นมันก็คือการศึกษาคีย์เวิร์ดของคู่แข่งเพื่อหาว่าคีย์เวิร์ดที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เนี่ยแต่คู่แข่งยังไม่ได้ทำเนี่ยมันมีจุดไหนบ้างคำไหนบ้างตรงนี้เนี่ยพอเราได้ข้อมูลมามันจะช่วยเป็นแต้มต่อในการที่เราจะไปครองตำแหน่งต้นๆในคีย์เวิร์ดเหล่านั้นนั่นเองครับวิธีที่5ก็คือมองรอบด้านแล้วเนี่ยกลับมามองเว็บไซต์ของเราด้วยว่าคีย์เวิร์ดไหนที่เรายังไม่เคยติดอันดับนั่นเองการที่เรามีคีย์เวิร์ดใหม่ๆที่เรายังไม่เคยติดอันดับเนี่ยจะช่วยเปิดโอกาสให้เราสร้างคอนเทนต์ที่หลากหลายแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นช่วยให้เว็บไซต์เนี่ยมันมีความสดใหม่มันมีความเฟรชแล้วก็ช่วยตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้แบบครอบคลุมมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ทรัพยากรในการทำ SEO ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์เป้าหมายของเรานั่นเองนะครับข้อแนะนำเลยก็คือควรมีการทำคอนเทนต์พิลล่าที่
สอดคล้องแล้วก็ควบคู่ไปกับการโฟกัสคีย์เวิร์ดหรือว่า research keyword ด้วยนะถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ content pillar เนี่ยกลับไปฟังใน EP ที่ผ่านมาที่ผมทำไว้ได้นะครับแล้วก็นอกจาก 5 วิธีนี้แล้วเนี่ยผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำ SEO ในแง่ของคีย์เวิร์ดเนี่ยมาฝากกันอย่างที่หนึ่งก็คือถ้าเกิดเรามีการเลือกคีย์เวิร์ดวิเคราะห์คีย์เวิร์ดแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะจัดหมวดหมู่คีย์เวิร์ดครับสามารถจัดตาม search intent ของเราก็ได้อย่างเช่นเป็นคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องกับการหาข้อมูลเป็นคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องกับการซื้อหรือว่าเป็นคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์โดยตรงเพื่อให้เรามีหลักในการสร้างคอนเทนต์ที่มันตอบโจทย์ customer journey ในจุดต่างๆเนาะแล้วเราก็จะไม่ได้หลงประเด็นด้วยว่าคีย์เวิร์ดหมวดหมู่นี้เนี่ยกำลังโฟกัสเรื่องอะไรมีความถี่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับอย่างที่2ก็คืออย่าลืมที่จะเลือกคีย์เวิร์ดที่มันช่วยสร้าง conversion ครับเพราะว่าทราฟฟิกอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์การทำงานหรือว่าธุรกิจของเรามากเท่าไหร่อย่าลืมเลือกคีย์เวิร์ดที่มันช่วยสร้าง conversion ด้วยแล้วก็จัดลำดับความสำคัญด้วยว่าเราถ้าเกิดสมมติว่าเราขายของหรือว่ามีการนำเสนอบริการเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับคีย์เวิร์ดที่มันช่วยสร้าง conversion ให้ไม่งั้นก็จะได้แต่คนเข้าชมแล้วก็ไม่มีคนซื้อเนาะอย่างที่3ก็คือลองทำkeyword mapping ก็ได้ครับมันก็เป็นการกำหนดว่าแต่ละหน้าในเว็บไซต์เนี่ยจะโฟกัสคีย์เวิร์ดไหนเป็นคีย์เวิร์ดหลักวิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยป้องกันการใช้คีย์เวิร์ดซ้ำซ้อนแล้วก็ทำให้โครงสร้างเว็บไซต์เนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าแต่ละหน้ามันก็จะมีบทบาทที่แบบเฉพาะเจาะจงในการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานหรือว่า customer journey ที่มันเจาะจงแต่ละหน้าเป็นหน้าที่ของมันไปเลยนะพอพูดถึงเทคนิคแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อควรระวังในการเลือกคีย์เวิร์ดด้วยแล้วกันข้อแรกที่ควรระวังนะครับก็คือใช้คีย์เวิร์ดที่มันกว้างเกินไปเพราะว่าคีย์เวิร์ดที่กว้างไปเนี่ยการแข่งขันเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นและมันก็ไม่เฉพาะเจาะจงทำให้ผู้เยี่ยมชมที่มีคุณภาพเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าเว็บไซต์เราได้น้อยลงทำให้ทราฟฟิกที่ได้ก็อาจจะไม่มีคุณภาพก็ได้หรือว่าอันดับในหน้าเสิร์ฟของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกดันไปอยู่อันดับต้นๆก็ได้ครับอย่างที่2ก็คือระวังการเลือกคีย์เวิร์ดที่มันไม่สอดคล้องกับคอนเทนต์จริงๆนะเพราะว่าคีย์เวิร์ดบางคีย์เวิร์ดเนี่ยที่มันแบบไม่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ที่เราจะทำเนี่ยแต่เราต้องการที่อยากจะได้ทราฟฟิกมากขึ้นก็เลยเลือกใช้คีย์เวิร์ดนี้อันเนี้ยเป็นวิธีที่ผมแนะนำว่าอย่าทำเลยดีกว่าเพราะว่ามันจะทำให้ผู้ใช้งานผิดหวังเมื่อเขาคลิกเข้ามาแล้วแบบไม่เจอเนื้อหาที่ต้องการและดีไม่ดีเนี่ย Google อาจจะไม่จัดอันดับให้เราได้ด้วยเหมือนกันนะอย่างที่3ที่ควรระวังก็คือการใช้คีย์เวิร์ดซ้ำซ้อนครับสิ่งนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า keyword cannibalization มันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายหน้าในเว็บไซต์เราเนี่ยมันแข่งกันเองด้วยคีย์เวิร์ดเดียวกันมันก็ทำให้ Google เนี่ยสับสนว่าควรจะแสดงหน้าไหนดีนะแล้วมันก็ส่งผลเสียต่อการจัดอันดับของหน้านั้นๆที่มันแบบมีความซ้ำซ้อนกันนั่นเองนะครับสรุปเลยก็คือการเลือกคีย์เวิร์ดที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่การแค่หยิบคำที่เราคิดว่าน่าสนใจมาทำอย่างเดียวแต่ว่าเราต้องเลือกอย่างมีกลยุทธ์เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงลูกค้าแล้วก็สร้าง conversion ได้จริงนั่นเองนะครับดังนั้นการทำความเข้าใจพฤติกรรมลูกค้าบวกกับการทำความเข้าใจในการเลือกคีย์เวิร์ดแล้วก็การเลือกใช้เครื่องมือและข้อมูลในการเลือกคีย์เวิร์ดอย่างแบบมีกลยุทธ์เนี่ยมันก็จะทำให้สามารถวางแผนทำ SEO ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็นำไปสู่ผลลัพธ์ของธุรกิจที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ละกันใครมีไอเดียอะไรอยากจะนำเสนอหรือว่ามีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยก็คอมเมนต์ถามกันไว้บอกกันไว้ได้เลยนะแล้วก็ฝากกดติดตาม Digital Break Time มาด้วยนะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวเราติดตามกันละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ